วันนี้เราพาไปดูโรงงานก๋วยเตี๋ยวเรือทองของเรากันว่าได้มาตรฐานขนาดไหนไปดูกันอย่างแรกต้องเข้าไปที่ห้องแต่งตัวก่อนไปนี่คือห้องแต่งตัวของเราและนี่คือล็อกเกอร์ของพนักงานของเราทั้งหมดก่อนเข้าสิ่งแรกเราต้องล้างมือทำความสะอาดร่างกายแมสและที่คลุมผมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเข้าโรงงานได้นี่คือโถงลายผลิตของเรานี่คือห้องเก็บวัตถุดิบของเราทั้งหมดนี่คือสูตรลับความอร่อยของเราบอกไม่ได้ห้ามดูเรามีหม้อต้มขนาด300ลิตรหม้อใหญ่มากทำทีได้เป็น10,000 ซองโคตรเยอะเราใช้เครื่องซีนที่อุณหภูมิอยู่ที่100 องศาร้อนๆเลยนี่คือเครื่องซีนกระเทียมกะทิของเราตอนนี้กำลังทำงานอยู่เลยมาดูคือห้องแพ็คกิ้งหรือห้องบรรจุซองห้องทำความสะอาดที่เน้นเรื่องความสะอาดจริงๆและใช้งานได้จริงนะจ๊ะและนี่คือโรงงานของเราที่สะอาดและได้มาตรฐานอย.เชฟบอกเลยว่าโรงงานเราจะเน้นเรื่องความสะอาดและถูกต้องทำให้ทุกคนกล้ากินกล้าอร่อยกับสิ่งที่เราทำและทุกคนมั่นใจว่าอาหารของเราได้มาตรฐานปลอดภัยถูกสุขลักษณะไม่ว่าจะเส้นไหนก็แล้วแต่ย้ำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทองเราทำด้วยความจริงใจตั้งใจทำจริงๆเรามีโรงงานเป็นของตัวเองอยากสั่งซื้อมั่นใจกับเราได้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือทองกดเลย